สอบแบงก์กันก่อนส่งวันนี้วันที่12พฤษภาคม2568แบงก์กันกระบอกนี้น้องชายที่จังหวัดสุรินทร์ก็สั่งซื้อนะครับเป็นงานของคูเซ่กล็อก19 Gen 3นั่นเองนะฮะรุ่นนี้ก็ขายดีมากๆครับแบงก์กันคือสิ่งเทียมอาวุธนะฮะยิงแล้วมันจะมีแต่เสียงกับแสงเท่านั้นเองปืนเคลียร์นะด้านหน้าก็เป็นแบบนี้ครับผู้ที่จะซื้อก็ต้องมีอายุ20 ปีขึ้นไปและต้องใช้บัตรซื้อกับทางร้านนะครับตามคำสั่งกรมการปกครองปืนทุกกระบอกก็เสียภาษีนำเข้ามาอย่างถูกต้องครับเรียบร้อยครับนัดสุดท้ายสไลด์ค้างปืนทำงานปกติชอบก็ทักมาครับที่ร้านก็ยังมีอยู่ครับ